ครับสำหรับในตารางนี้นะครับก็คือมีหน้าที่ที่จะบอกเราว่าเราควรที่จะเทรดหุ้นตัวไหนแล้วในขณะเดียวกันก็คือบอกราคาของ strike price คร่าวๆนะครับที่เหมาะสมกับการเทรดหุ้นตัวนั้นนะครับตารางนี้จะประกอบไปด้วย2ส่วนด้วยกันนะครับด้านขวามือเนี่ยจะเป็นตารางเพื่อแสดงผลของหุ้นต่างๆที่เราสนใจนะครับส่วนด้านซ้ายมือเนี่ยก็คือจะเป็นฟิลเตอร์ครับครับทีนี้เรามาดูการใช้งานของฟิลเตอร์นะครับฟิลเตอร์เนี่ยจะประกอบไปด้วย7ส่วนด้วยกันนะครับในส่วนแรกเนี่ยเราใช้คำว่า easy filter นะครับสำหรับหลักการของ easy filter นะครับถ้าเกิดว่าเราจำได้หลักสูตรที่เราเรียนกับ Terence ไปเนี่ยการฟิลเตอร์หุ้นของเขาเนี่ยก็คือจะต้องผ่าน money trail แล้วก็ price trail ถ้าเราจำได้ก็คือจะเป็นโซนเขียวเหลืองหรือไม่ก็เหลืองเขียวหรือไม่ก็เขียวเขียวนะครับแล้วก็อันต่อมาก็คือเราจะกรองให้ด้วยว่า DPR เนี่ยอยู่ในเรนจ์ที่เหมาะสมนะครับก็คือว่าบริษัทเนี่ยมี DPR อยู่ต่ำกว่า 60% นั่นเองเราสามารถเลือกหุ้นที่ผ่านเงื่อนไขเหล่านั้นได้โดยการกด on easy filter นะครับฟิลเตอร์นี้ก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นสวิตช์ที่เราสามารถที่จะกด on กด off ได้นะครับในส่วนที่2เนี่ยทำเพิ่มขึ้นมาเผื่อคนที่ต้องการที่จะเทรดอย่างเซฟหน่อยหรือว่า prefer ที่จะเทรดกลุ่มหุ้นที่เป็นแชมเปี้ยนหรือคอนเทนเดอร์เป็นหลักไม่เน้นกลุ่ม Challenger เป็นต้นนะครับเราก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าสมมติอยากได้กลุ่มหุ้นที่เป็นแชมเปี้ยนอย่างเดียวนะครับแล้วก็คลิกคนอื่นออกนะครับหรือว่าอยากได้แชมเปี้ยนและคอนเทนเดอร์นะครับก็จะมีหุ้นเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งหรือว่าจริงๆเราไม่สนใจเราได้ทั้งหมดขอให้ผ่าน easy filter ก็พอเราก็กดทั้งหมดสำหรับฟิลเตอร์ตัวที่3และ4นะครับคือ money trail แล้วก็ price trail ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตัวนี้ก็คือถูก include ไว้ในส่วนที่มันเป็น easy filter อยู่แล้วนะครับแต่สมมุติว่าบางคนบอกว่าอยากจะให้ money trail แล้วก็ price trail เนี่ยเป็น safe zone ทั้งหมดไม่อยากจะได้โซนที่มันเป็นสีเหลืองนะครับเราสามารถที่จะบอกว่าเราอยากให้ money trail เนี่ย safe ก็ได้แล้วก็กดออก price trail safe อย่างเดียวก็ทำได้นะครับก็จะเหลือหุ้นเท่านี้เป็นต้นนะครับในฟิลเตอร์ที่5นะครับก็คือ DPR filter ครับไม่ recommend ให้กด off นะครับ DPR filter ก็เป็นตัวที่วัดว่าบริษัทเนี่ยจ่ายเงินปันผลเกินตัวหรือเปล่านะครับแนะนำว่าควรจะ turn on ไว้ตลอดนะครับสำหรับฟิลเตอร์ที่6นะครับอันนี้เป็นฟิลเตอร์ที่ผมทำเพิ่มขึ้นมาเพราะว่าเพื่อกันไม่ให้เราเลือกหุ้นที่มีราคาทะลุ support price ลงมาเยอะมากเกินไปนะครับ at least 3 support filter เนี่ยความหมายก็คือว่าอย่างน้อยเนี่ยหุ้นตัวนั้นเนี่ยราคาปิดณปัจจุบันจะต้องมีอย่างต่ำ3 support อยู่ภายใต้นะครับเราสามารถที่จะ turn off ได้แล้วก็ turn on ได้เช่นเดียวกันนะครับอันนี้แล้วแต่คนเลยส่วนฟิลเตอร์ตัวสุดท้ายก็เป็นฟิลเตอร์ที่ผมทำเพิ่มขึ้นมาเหมือนกันนะครับอันนี้สำหรับคนที่ prefer ที่จะเทรดหุ้นที่เป็น SP 500เท่านั้นนะครับเราก็สามารถที่จะกด on ได้นะครับหรือว่าเราจะกด off ก็ได้ก็คือไม่สนจะเป็นอย่างอื่นนอกจาก SP 500ก็ได้นะครับทีนี้ผมจะยกตัวอย่างกรณีสมมุติขึ้นมานะครับสมมุติว่าผมต้องการจะมองหาหุ้นเนี่ยที่เป็น dividend class เป็นแชมเปี้ยนหรือ contender ไม่อยากได้ challenger นะครับแล้วก็อยากจะให้ money trail กับ price trail เนี่ยอยู่ในช่วงที่ safe ที่สุดไม่เอาทั้ง moderate หรือว่า risky นะครับ DPR filter อยากได้ไว้นะครับแล้วก็มี3 support อยู่ข้างล่างแล้วก็ขอเป็น SP 500เท่านั้นเนี่ยวิธีการกดของผมก็คือกดตามที่เงื่อนไขที่ผมตั้งขึ้นมาเลยครับผมก็เอา challenger ออกนะครับก็กดออกอย่างนี้นะครับ money trail price trail เนี่ยผมอยากได้ safe เท่านั้นผมก็กดในส่วนที่เป็น moderate risky ออกทั้งหมดนะครับแล้วทีนี้เนี่ยฟิลเตอร์ที่เหลือก็คือถูกต้องแล้วตามที่เงื่อนไขที่ผมบอกนะครับเราจะเห็นว่าปริมาณหุ้นเนี่ยลดลงอย่างรวดเร็วนะครับตอนนี้เหลือทั้งหมดแค่9หุ้นนะครับในกรณีนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าหุ้นที่เหมาะสมกับการเทรดในช่วงนี้เนี่ยตามเงื่อนไขที่ผมตั้งเนี่ยก็คือ ADM 3M นะครับ Walgreen มี Bristol Myers นะครับมี CHRW FedEx มี Kroger มี Occidental แล้วก็ WRK นะครับวิธีการใช้งานตารางด้านขวามือนะครับส่วนทั้งหมดเนี่ยจริงๆเป็นข้อมูลที่เอาไว้เพื่อช่วยเราในการตัดสินใจนะครับแต่ว่าในส่วนที่ผมว่าสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือการที่ดูว่าเราควรจะ strike ที่ราคาประมาณไหนถูกไหมครับผมได้ทำมาให้แล้วนะครับก็คือว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่บอกว่าหุ้นแต่ละตัวเนี่ยเราควรจะ strike ต่ำกว่าราคานี้เท่านั้นไม่ควร strike สูงกว่านี้นะครับวิธีการคิดเนี่ยก็คือเราควรที่จะวาง position ที่มี strike price ต่ำกว่าระดับ support นะครับตัวเลขที่ขึ้นมาทางด้านขวามืออันนี้เป็นจุด support ของแต่ละหุ้นที่อยู่ใกล้ที่สุดกับราคาปิดนะครับนอกจากนั้นก่อนที่จะตัดสินใจเลือกหุ้นอะไรนะครับ
ผมได้ใส่ส่วนที่มันเป็น News แล้วก็ส่วนที่เป็น Chart เข้ามานะครับ News และ Chart เนี่ยก็เพื่อช่วยให้เราตัดสินใจหุ้นหลังจากที่เราได้อ่านข่าวแล้วก็จากการที่เราได้ดูชาร์ตของหุ้นแต่ละตัวนั้นแล้วนะครับยกตัวอย่างนะครับสมมติผมสนใจหุ้น FedEx อยู่เนี่ยผมอยากที่จะอ่านข่าวหุ้น FedEx เนี่ยผมก็สามารถที่จะกดเข้าไปดูหุ้น FedEx ได้นะครับผมก็กดเข้าไปก็จะนำเรามาสู่หน้าหุ้น FedEx ใน Seeking Alpha นะครับก็จะพบข่าวนะครับสมมุติว่าผมอยากที่จะเข้าไปดูชาร์ตเพื่อตัดสินใจอีกทีหนึ่งนะครับผมก็กดเข้าไปดูที่ Hyperlink ของชาร์ตนะครับเราก็จะเห็นว่าหุ้น FedEx เนี่ยตอนนี้ราคาอยู่ประมาณนี้นะครับต่อมาเป็นส่วนเสริมนะครับเราสามารถที่จะ scroll ไปทางด้านขวามือของเราได้เพื่อดูข้อมูลอื่นๆประกอบการตัดสินใจนะครับสิ่งที่วางไว้ให้ด้านขวามือเนี่ยก็จะเป็น6ตารางที่เขียนขึ้นมาก็คือ previous S2 previous S1 previous low S2 S1 low อย่างเงี้ยครับความหมายของมันก็คือว่า support 2 support 1ในเดือนที่ผ่านมาแล้วก็ low จุดต่ำสุดของเดือนที่ผ่านมานะครับส่วนถ้าเกิดว่าไม่ได้มีเขียน previous ไว้เนี่ยก็คือแปลว่า support 2 support 1แล้วก็ low ของเดือนนี้นะครับข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเพื่อเอาไว้ประกอบการตัดสินใจในการวาง strike price สำหรับ position ของ option ของเรานะครับแล้วหลังจากนี้เนี่ยสมมุติว่าเราสามารถตัดสินใจได้แล้วแหละว่าเราอยากที่จะเทรดหุ้น FedEx แล้วก็อยากจะให้ strike price ต่ำกว่า153นะครับแต่ว่าเราควรที่จะเทรดที่ strike เท่าไหร่ในขณะเดียวกันเนี่ยควรที่จะเทรดที่ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่ expire 1 week 2 week หรือ1 เดือนต่อมาวิธีการตัดสินใจเนี่ยก็คือจะไปอยู่ในตาราง option chain ครับ